นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลไลน์สำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระผมมีเคล็ดลับชั้นยอดครับที่จะทำให้ทุกท่านกลายเป็นคนฉลาดสามารถสื่อสารกับทุกคนได้เข้าใจและที่สำคัญท่านจะได้รับโอกาสที่คนที่ไม่มีทักษะนี้ทำไม่ได้ครับทักษะการสื่อสารครับคนฉลาดคิดอะไรก่อนพูดเพราะความจริงก็คือมนุษย์ครับเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยการสื่อสารหากทุกท่านฝึกทักษะการสื่อสารเป็นโอกาสต่างๆจะเพิ่มพูนมหาศาลเรื่องราวคลาสสิกครับคน2คนมีทักษะเท่าเทียมกันแต่อีกคนหนึ่งสื่อสารไม่เป็นไม่รู้วิธีการสื่อสารให้อีกคนเข้าใจกับอีกคนหนึ่งมีวาทศิลป์รู้วิธีการสื่อสารสามารถเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ในระยะยาวครับคนที่2จะเติบโตและก้าวหน้ากว่าอย่างเทียบไม่ติดดังนั้นครับคุณผู้ฟังไม่ว่าท่านจะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนสื่อสารเก่งหรือไม่เก่งไม่ใช่ปัญหาครับสิ่งเหล่านี้ฝึกได้และเคล็ดวิชาที่ผมจะถ่ายทอดให้กับทุกท่านต่อไปนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านความสำเร็จครับเรามาเริ่มกันแบบนี้ครับหนังสือเล่มนี้คุณอาดาจิยูยะเขียนหลังๆมาผมเพิ่งเริ่มสังเกตหนังสือการสื่อสารที่ถูกเขียนโดยประเทศญี่ปุ่นบริบทของเขาจะเหมาะกับคนไทยพอสมควรเลยครับถ้าเทียบกับทางฝั่งตะวันตกเลยเป็นโอกาสดีที่เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มเฟสที่1กันอิทธิพลของการสื่อสารความสามารถในการสื่อสารคือหนึ่งในเพดานสำคัญที่กำหนดความสำเร็จของเราอยู่ครับดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับขออนุญาตเอาเรื่องราวของผมมาส่งต่อให้กับทุกท่านมิฉะนั้นท่านอาจจะไม่เห็นภาพคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกที่ท่านเคยฟัง The Library ครับและถ้าหากท่านได้ฟังคลิปก่อนๆมาจะเริ่มเห็นกระบวนการบางอย่างในการสื่อสารของผมที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่สำคัญคือใน1คลิปครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์หวือหวาไม่ได้มีเรียกว่าการเล่นโมชั่นอะไรเยอะแยะเลยมีแค่การพูดและก็เนื้อหาที่ผมนำมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านทั้งคลิปมีแค่นั้นเลยครับแต่เหตุผลอะไรที่ทุกท่านสามารถจดจ่ออยู่กับคลิปหนึ่งได้นานเกิน12นาทีหรือบางท่านก็อาจจะฟังเป็นชั่วโมงเลยเพราะอะไรครับเพราะมันมีการสื่อสารอยู่ในคลิปนั่นเองและสารที่ถูกสื่อออกมามันทำให้ทุกท่านรู้อยู่แก่ใจว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้ท่านได้พัฒนาตัวเองนี่คือพลังของการสื่อสารครับลองเปลี่ยนบริบทครับสมมติผมเปลี่ยนรูปแบบการพูดไร้สาระแต่ใส่เอฟเฟกต์ใส่โมชั่นไปในวิดีโอมันอาจจะน่าสนใจก็จริงครับแต่ผมเชื่อว่ามันจะดึงดูดความสนใจท่านได้ไม่เกิน3นาทีด้วยซ้ำการสื่อสารสร้างโลกครับคุณผู้ฟังคำพูดเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบรวมถึงเปลี่ยนชีวิตของท่านด้วยนี่คืออิทธิพลของการสื่อสารเห็นความทรงพลังหรือยังครับคำถามก็คือคุณไลออนรู้แล้วว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าหากเราอยากจะฝึกอยากจะยกระดับอิทธิพลด้านคำพูดด้านวจนภาษาและอวจนภาษาของเราต้องรู้อะไรบ้างจะมีอยู่7กฎเหล็กหลักๆครับเรามาเริ่มกัน
7 กฎแห่งความสำเร็จที่จะยกระดับสติปัญญาและความน่าเชื่อถือผมจะมีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้คุณผู้ฟังเล่นครับให้มาลองทายกันดู7 กฎต่อไปนี้ครับคือกฎสำหรับการสื่อสารโดยเฉพาะผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทายส่วนที่ผมเว้นว่างเอาไว้นะครับกฎข้อที่1ไม่ว่าอย่างไรก็อย่าจุดๆไม่ว่าอย่างไรก็อย่าจุดๆนี่คือกฎข้อที่1ข้อที่2ความฉลาดเป็นสิ่งที่จุดๆตัดสินข้อที่3มนุษย์จะเชื่อถือคนที่ตั้งใจคิดจุดๆครับข้อที่4อย่าสู้กับคนจงสู้กับข้อที่5เหตุผลที่เราสื่อสารไม่เข้าใจไม่ใช่เพราะวิธีการพูดมีปัญหาแต่เพราะไม่ลึกซึ้งพอลองทายดูนะครับบางทีท่านอาจจะรู้คำตอบอยู่แก่ใจบ้างบางข้อข้อที่6เมื่อเราใช้ความรู้เพื่อมันจะกลายเป็นปัญญาและข้อสุดท้ายครับจงเป็นฝ่ายที่ความต้องการที่จะได้รับการยอมรับนี่คือคำใบ้ในช่วงแรกเริ่มนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้ลองทายแล้วก็ดูเซนส์ในทักษะการสื่อสารของตัวเองและต่อจากนี้ผมจะมาค่อยๆเฉลยไปทีละข้อนะครับว่าส่วนที่เว้นว่างเอาไว้คำตอบมันคืออะไรข้อที่1ชั่วขณะที่ฉลาดน้อยกับฉลาดขึ้นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้เล่าภาพยนตร์เรื่องราวหนึ่งซึ่งคนญี่ปุ่นทั้งสองท่านมีโอกาสได้คุยกันและเขาเพิ่งมาตั้งข้อสังเกตในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับยากุซ่าครับเป็นเหมือนมาเฟียของฝั่งญี่ปุ่นเขาจะมีการเขาเรียกว่าดำเนินงานสีเทาๆแล้วก็ถ้าทำอะไรผิดกฎการลงโทษก็จะแรงมากมีการตัดนิ้วมีการลงโทษอะไรที่มันรุนแรงแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับในภาพยนตร์ยากุซ่าเรื่องนั้นเขาบอกว่าจุดร่วมของคนที่จะตายในสถานการณ์ต่างๆของกลุ่มยากุซ่าก็คือคนใช้อารมณ์ครับยากุซ่าคนไหนที่เป็นคนหุนหันพลันแล่นตัดสินใจแบบมุทะลุจนเกินพอดีและก็ไม่สามารถควบคุมวุฒิภาวะของตัวเองได้คนประเภทนี้จะตายเป็นคนแรกๆครับในภาพยนตร์และผมเชื่อว่ามันมีหลายภาพยนตร์มากครับที่คนที่ใช้อารมณ์คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้มักจะไปก่อนเพื่อนตลอดเลยดังนั้นครับนี่คือกฎเหล็กในการสื่อสารครับจงควบคุมอารมณ์และความตื่นตระหนกให้เป็นครับส่วนนี้สำคัญมากนะครับผมจะเล่าถึงกฎเมราเบียนนะครับเป็นกฎคลาสสิกในการสื่อสาร7 38และ55คำพูดมีอิทธิพลต่อการสื่อสารเพียงแค่ 7% 38คือน้ำเสียงและ 55% ก็คือบุคลิกภาพสีหน้าแววตามันเป็นอวัจนภาษานั่นเองอวัจนภาษาหรือบุคลิกภาพของเรามีอิทธิพลเกินครึ่งหนึ่งในการสื่อสารและหนึ่งในรูปแบบบุคลิกภาพที่จะสะท้อนความเป็นมืออาชีพในการสื่อสารก็คือความสุขุมครับทุกท่านครับลึกๆทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าความสุขุมมันเป็นสิ่งที่มีราคาแพงมันจะทำให้คนได้รับความน่าเชื่อถือแต่ทุกท่านยังจำช่วงเวลาที่เราไปเจอคนที่มีอำนาจคนที่มีตำแหน่งที่สูงและเรารู้สึกประหม่าแล้วก็ทำตัวไม่ถูกยังจำช่วงเวลานั้นได้ไหมครับส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่คนเขาทำก็คือมักจะเผลอพูดมากเกินไปมักจะทำตัวขยุกขยิกยุกยิกจัดเสื้อผ้าจับสีหน้าจับหน้าตัวเองนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะเป็นจุดบอดในการสื่อสารของคนจะว่าอย่างนั้นก็ได้ดังนั้น2เคล็ดลับในการป้องกันอาการขาดสติ2เคล็ดลับพอครับที่จะให้คุณผู้ฟังมีความสุขุมในบุคลิกภาพของตัวเองเคล็ดลับที่1อย่ารีบพูดครับอย่ารีบพูดครับคำว่าอย่ารีบพูดในที่นี้จะแบ่งออกมาได้เป็น2บริบท1พูดช้าๆครับและ2เวลามีใครถามอะไรท่านเว้นช่วงเวลาตอบสักอย่างน้อย 2-3 วิแล้วค่อยตอบคำถามครับมาไขข้อแรกกันการพูดช้า
มันเป็นภาพสะท้อนว่าคนคนนั้นคิดทุกคำที่เขาพูดคำพูดของเขาจะดูมีราคามากเดี๋ยวผมให้คุณผู้ฟังดูตัวอย่างเลยแล้วกันครับตรงนี้ผมจะพูดเร็วนะครับในการนำเสนอเรื่องการสื่อสารในวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังถ้าได้นำไปปรับใช้แล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนอันนี้ผมจะพูดเร็วเปลี่ยนบริบทครับสำหรับวิชาการสื่อสารในวันนี้ครับถ้าท่านนำไปใช้ท่านจะได้รับโอกาสมหาศาลท่านจะได้รับความน่าเชื่อถือจากคำพูดของท่านเองรูปแบบการพูดแบบไหนที่มันดูมี power มากกว่ากันครับแบบที่2ถูกต้องไหมครับและเมื่อกี้เป็นแค่แบบผิวเผินครับถ้าให้ผมสอนลึกจริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้มีแค่การพูดช้าลงนะครับมันยังมีเทคนิคอื่นอีกทุกท่านสามารถลงลึกรายละเอียดนี้ได้ในคอร์สออนไลน์ที่ผมเคยได้ทำไว้นะครับจะเป็นคอร์สที่ทุกท่านสามารถดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพราะไหนๆก็พูดแล้วนี่คือบริบทที่1กับบริบทที่2ครับการไม่รีบตอบคำถามผมขอให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนกับตัวเองนะครับยังจำช่วงเวลาที่หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานของเรามาถามคำถามอะไรสักอย่างแล้วเรารีบตอบไปเลยหรือเราตอบไปโดยที่อีกฝ่ายยังถามไม่จบด้วยซ้ำนั่นคือพฤติกรรมที่จะทำให้เราสูญเสียความน่าเชื่อถือมากๆครับทุกท่านการรีบตอบมันคือการส่งสัญญาณไปให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราตอบแบบไม่ได้คิดเราตอบส่งไปหรือถ้าเราตอบโดยที่อีกฝ่ายยังถามไม่จบอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ฟังเขาได้ซ้ำและคำตอบที่เราพูดออกไปก็จะไร้ราคาครับนี่คือเหตุผลที่ผมให้คุณผู้ฟังเว้นช่วงเวลาอย่างน้อย 2-3 วิก่อนที่จะตอบคำถามเพราะคำพูดของท่านจะดูมีราคามากขึ้นและที่สำคัญท่านจะไม่พูดออกไปโดยขาดสตินั่นเองและต่อไปครับกฎ6วินาทีกฎ6วินาทีคืออะไรมันคือกฎที่เอาไว้ใช้รับมือกับความโกรธครับยังจำช่วงเวลาที่เราโกรธเครียดหรือกำลังกลัวอะไรได้ไหมครับเรามักจะรีบตอบเรามักจะพูดเร็วเรามักจะปล่อยให้ตัวเองหุนหันพลันแล่นกฎ6วินาทีจะมาช่วยตรงนี้ครับสำหรับท่านใดที่มักจะเจอปัญหาเวลาที่ตัวเองประมาทแล้วก็ชอบเผลอพูดอะไรแบบน้ำไหลไฟดับเวลาโกรธเป็นช่วงที่มนุษย์จะโง่ลงครับหนังสือเล่มนี้เขียนนะครับผมไม่ได้พูดเราจึงจำเป็นต้องรอ6วินาทีเพื่อให้อารมณ์สงบลงและคิดได้ดีขึ้นหรือก็คือเป็นการใช้เวลาเพื่อให้เราฉลาดขึ้นนั่นเองในหนังสือของคุณ Daniel Kahneman ครับที่ว่ากันว่า thinking fast and slow ก็คือมนุษย์เราจะใช้อารมณ์และก็เหตุผลแต่ส่วนใหญ่เกือบ 90% เราใช้อารมณ์จริงๆคือ 100% ครับเราใช้อารมณ์ตลอดเวลาที่เราโกรธเหนื่อยเครียดหรือกลัวเรามักจะประมาทเรามักจะขาดสติเอากฎ6วินาทีมาใช้ครับเวลาโกรธอย่าเพิ่งทำอะไรปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างน้อย6วินาทีครับเพราะมันคือช่วงเวลาที่ฮอร์โมนจะเริ่มดรอปลงบ้างและเราจะมีสติมากขึ้นและส่วนที่สำคัญก็คือข้อนี้สำคัญมากนะครับถ้าท่านทำไม่ได้ท่านจะเจอปัญหากับการสื่อสารของตัวเองท่านจะเสียมิตรภาพไปอย่างทันทีอย่าโต้ตอบตอนโกรธครับเวลาโกรธอย่าตอบแชทเวลาโกรธอย่าไปจ้องหน้าใครเวลาโกรธอย่าเพิ่งตอบคำถามใครถ้าไม่จำเป็นเพราะสิ่งที่เราพูดต่อจากนั้นมันมักจะก่อให้เกิดปัญหาครับกี่ครั้งแล้วครับที่เราพูดอะไรตอนที่เราโกรธแล้วเรามักจะไปเสียใจกับสิ่งที่เราพูดออกไปอย่าโต้ตอบตอนโกรธครับไม่ว่าอย่างไรก็อย่ารีบโต้ตอบเว้นช่วงว่างพูดให้ช้าลงและคำพูดของเราจะมีราคามากขึ้นนี่คือกฎแรกแห่งการใช้คำพูดครับเฉลยนะครับไม่ว่าอย่างไรก็อย่ารีบโต้ตอบเฉลยกฎข้อแรกนะครับเรามากันที่กฎข้อที่2ความฉลาดเป็นสิ่งที่ตัดสินมาดูกันว่าในช่องที่เว้นว่างเอาไว้คำตอบจริงๆมันคืออะไรผมจะมีคำถามนึงให้คุณผู้ฟังนะครับผมอยากให้ทุกท่านลองตอบดูใครคือคนที่ตัดสินว่าเราเป็นคนฉลาด 1.
ตัวเรา 2. คนอื่นคุณผู้ฟังคิดว่าใครเป็นคนที่จะมาบอกว่าเราเป็นคนฉลาดครับดูง่ายๆนะครับสมมติคุณผู้ฟังเจอหน้ากับผม2-2และผมบอกคุณผู้ฟังว่าผมเป็นคนฉลาดมากเลยนะครับผมเป็นคนเชี่ยวชาญแล้วมีความชาญฉลาดมีความรู้เต็มไปหมดเลยครับผมฉลาดจริงๆครับคุณผู้ฟังว่าคุณจะเชื่อสิ่งที่ผมพูดไหมครับท่านอาจจะหมั่นไส้ผมด้วยซ้ำแต่ครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนพูดออกมาเองว่าเนี่ยผมเป็นคนฉลาดความฉลาดนั้นจะเกิดขึ้นทันทีเพราะหนึ่งท่านเชื่อว่าผมฉลาดจริงๆและคนรอบข้างก็จะรู้สึกว่าโอเคผมเป็นคนฉลาดเพราะมีคนบอกว่าผมเป็นคนฉลาดผมไม่ได้บอกว่าตัวเองฉลาดเฉลยคำตอบครับมีแค่คนอื่นเท่านั้นที่จะบอกว่าเราเป็นคนฉลาดเราไม่มีสิทธิ์ชี้นิ้วบอกตัวเองว่าเราเป็นคนฉลาดในแง่มุมของการสื่อสารนะครับไม่ใช่ในแง่มุมของความเชื่อมั่นในตัวเองดังนั้นเราต้องมายอมรับกฎข้อนี้ครับสุดท้ายแล้วหากเราต้องการก้าวหน้าต้องการเติบโตต้องการสื่อสารให้คนประทับใจเราจะต้องทำให้คนอื่นยอมรับในความฉลาดของเราให้ได้ครับซึ่งกลยุทธ์ก็มีมากมายครับไม่ว่าการสื่อสารให้กระชับชัดเจนใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายแล้วก็เติมเต็มความรู้แล้วก็สามารถเอาความรู้นั้นมาต่อยอดเป็นผลงานและคนอื่นก็จะมายอมรับว่าเราฉลาดเองตรงนี้สำคัญมากครับจะมีคำกล่าวหนึ่งเป็นประโยคในเชิงปรัชญาต้นไม้ที่ล้มในป่าไร้ผู้คนมันจะยังมีเสียงอยู่หรือไม่หากไม่มีใครได้ยินมันเลยคำตอบของปรัชญานี้ก็คือหากต้นไม้ล้มในป่าที่ไม่มีคนได้ยินไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้นเลยการที่ต้นไม้ต้นนั้นล้มก็ย่อมไม่ได้มีเสียงเพราะไม่มีใครได้ยินเหมือนชีวิตจริงเลยครับไม่ว่าท่านจะฉลาดขนาดไหนไม่ว่าท่านจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่สามารถเอาความเก่งของเราสื่อสารให้คนอื่นรับรู้ได้มันก็เหมือนกับการที่ต้นไม้ล้มแล้วมันไม่มีคนได้ยินแหละครับมันไม่มีเสียงมันไม่มีใครได้ยินความเก่งของเราก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่คือสัจธรรมครับ the truth ดังนั้นมนุษย์จะสนใจฟังคำของคนฉลาดและต้องการสิ่งที่คนฉลาดแนะนำหากท่านได้รับการยอมรับจากคนอื่นว่าท่านเป็นคนฉลาดท่านจะทำสิ่งที่อยากทำได้ง่ายกว่าเยอะดังนั้นกฎข้อที่2ครับความฉลาดเป็นสิ่งที่คนอื่นตัดสินครับเราจึงจะต้องทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับสร้างผลงานสร้างคุณค่าให้กับพวกเขานั่นเองนี่คือกฎข้อที่2กฎการพูดข้อที่3ครับมนุษย์จะเชื่อถือคนที่ตั้งใจคิดมาดูกันว่าเฉลยข้อนี้คืออะไรคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า fake it and you will make it ไหมครับการแกล้งเป็นคนฉลาดจะทำให้เราดูฉลาดจริงๆแต่ความจริงก็คือการแกล้งฉลาดจะไม่ได้ทำให้เราดูฉลาดขึ้นเลยครับมันจะทำให้เราดูด้อยลงคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์ที่ท่านไปเจอใครสักคนและเขาก็เล่าว่าเขารู้อะไรบ้างเขาไปเรียนอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรยังจำช่วงเวลาที่ท่านสนทนากับคนคนนั้นได้ไหมครับท่านคิดว่าท่านรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เขาพูดครับ 1. อุ๊ยเขาฉลาดเขาเก่งจังเลยกับ 2. ทำไมเขาขี้โม้จังทุกท่านรู้สึกอย่างไรมากกว่ากันครับการแกล้งฉลาดครับก็คือการบอกว่าเราไปเรียนกับคนนั้นคนนี้มาเรามีความรู้ด้านนั้นด้านนี้มันจะอยู่ในเชิงการสนทนานะครับส่วนการพูดเชิงพอดแคสต์อันนี้ไม่เกี่ยวกันครับเพราะมันเป็นการสื่อสารทางเดียวเป็นหลักอย่าแกล้งฉลาดครับแต่จงทำตัวเป็นคนฉลาดเพราะคนฉลาดเขาจะต้องแกล้งฉลาดไหมครับไม่ต้องครับเพราะเขาฉลาดอยู่แล้วผมจะมีเคล็ดลับหนึ่งมาให้นะครับซึ่งเป็นเคล็ดลับที่แพงมากและผมจะพูดเพียงประโยคเดียวเวลาไปเจอใครในที่สาธารณะเอากฎข้อนี้ไปใช้ครับ say less than necessary พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นและเมื่อต้องพูดจงพูดให้กระชับและปิดด้วยการตั้งคำถามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องพูดต่อ
ทุกท่านครับกฎข้อนี้จะทำให้ท่านเป็นคนดูฉลาดทันทีและมันมีมูลค่าสูงมากถ้าท่านได้ลองนำไปใช้กี่ครั้งแล้วครับที่เราเผลอปล่อยให้ปากกับลิ้นของเราพูดในสิ่งที่มันไร้สาระพูดวกไปวนมาแล้วเราก็สูญเสียความน่าเชื่อถือโดยไม่รู้ตัวเอากฎข้อนี้ไปใช้ครับและอีกตัวอย่างหนึ่งการที่เราจะได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองเคล็ดลับนั้นก็คือคิดเพื่อผู้อื่นครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่ายๆนะครับสมมุติท่านมีแฟนสำหรับท่านที่ไม่มีลองจินตนาการว่าท่านมีนะครับยกตัวอย่างแฟนของท่านเดินมาถามท่านว่าชุดไหนดีกว่ากันระหว่างชุดสีนี้กับชุดสีนี้ท่านจะมี2ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือตอบไปตรงๆเลยว่าสีนี้ดีกว่ากับทางเลือกที่2คุณผู้ฟังใช้คำถามแล้วส่วนตัวคิดว่าสีไหนเหมาะกับสถานการณ์ที่จะไปข้างนอกล่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ2 คนนี้คุณผู้ฟังคิดว่าใครจะได้ใจแฟนมากกว่ากันครับรูปแบบแรกก็คือการตอบไปเลยแต่รูปแบบที่2ก็คือการชวนกันคิดหรือช่วยคิดสุดท้ายแล้วครับคนที่จะเป็นคนฉลาดจริงๆคือคนที่สามารถตั้งคำถามแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายได้มาร่วมกันครุ่นคิดถึงการแก้ปัญหาการหาทางออกหรือการตัดสินใจเลือกทางเลือกต่างๆคนแบบนี้คือคนฉลาดครับและมันมักจะเกิดจากการตั้งคำถามนั่นเองดังนั้นเฉลยสำหรับกฎข้อที่3มนุษย์จะเชื่อถือคนที่ตั้งใจคิดเพื่อเขาครับไม่ใช่เพื่อเราอันนี้ผมจะแถมทริคในการขายไปด้วยนะครับสมมติคุณผู้ฟังเป็นนักขายหลายครั้งเวลาเราไปเจอเซลล์ขายของเซลล์มักจะพูดนำเสนอแล้วก็ขายสินค้าของเขาเขาอาจจะรู้รายละเอียดรู้ตัวเลขอย่างดีซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่สุดท้ายแล้วครับบางทีลูกค้าอาจจะแค่ต้องการให้ใครสักคนมาฟังว่าเขาต้องการอะไรหรือเขากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ได้และสิ่งที่เซลล์หรือนักขายคนนั้นควรจะทำก็คือช่วยกันคิดไม่ใช่เอาแต่จะขายนี่คือสิ่งที่นักขายหลายคนทำพลาดมากนะครับและมันก็เป็นเหตุผลที่เขาปิดการขายไม่ได้สมมุติมีลูกค้าท่านหนึ่งจะมาถามว่าซื้อหนังสือแบบไหนดีผมก็จะไม่ตอบไปตรงๆครับแต่ผมก็จะเริ่มถามเขาก่อนแล้วปกติแล้วคุณลูกค้าชอบหนังสือแนวไหนหรืออยากพัฒนาตัวเองไปในด้านไหนบ้างครับเล่าให้ผมฟังหน่อยผมชวนเขาคิดแล้วนะครับพอเขาตอบออกมาผมก็ถามต่อแล้วถ้าเป็นหนังสือเชิงการสื่อสารถ้าลูกค้าคิดว่าการสื่อสารที่ดีควรจะเป็นอย่างไรในมุมมองของคุณลูกค้าครับผมเริ่มชวนเขาคิดแล้วครับชวนคิดไปคิดมาผมอาจจะแทบไม่ต้องนำเสนอขายเลยครับเพราะพอลูกค้าได้ร่วมกันคิดกับผมเขาจะเริ่มรู้สึกเชื่อใจผมและเขาก็จะซื้อสินค้าและทั้งหมดที่ทำนะครับทั้งหมดที่ผมทำไปก็ไม่ใช่การประจบหรืออะไรเพราะเราต้องการชวนเขาคิดจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วครับนักขายที่ยอดเยี่ยมคือนักสานสัมพันธ์และนักแก้ปัญหาอย่างที่ผมขายไดอารี่ A6 เล่มนี้ยังจำได้ไหมครับภายใน1สัปดาห์ขายหมดเลยขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเพราะการขายที่ดีครับไม่ใช่แค่การนำเสนอแต่คือการช่วยเขาคิดช่วยเขาแก้ปัญหาและก็หาทางออกไปด้วยกันนั่นเองต่อไปเรามาดูกันที่กฎการพูดข้อที่4อย่าสู้กับคนแต่จงสู้กับจุดครับช่องว่างนี้คำตอบจริงๆมันคืออะไรกันกฎเหล็กในการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดนะครับและมันเป็นกฎหรือข้อห้ามไม่ว่าอย่างไรก็อย่าโต้เถียงครับวงเล็บเด็ดขาดทุกท่านครับข้อนี้สำคัญมากนะครับกี่ครั้งแล้วครับที่ผลงานของเราไม่ประสบความสำเร็จเพราะเราไปโต้เถียงกับผู้ร่วมงานหรือบางทีเราไปโต้เถียงกับหัวหน้าจนท้ายที่สุดการโต้เถียงนั้นมันเป็นการตั้งกำแพงการสื่อสารไม่ว่าเราจะพูดอะไรต่อจากนั้นก็ไม่มีใครฟังอะไรเลยเพราะเราอาจจะเผลอไปโต้เถียงหรือไปโต้แย้งความเชื่อของเขาและของเราดังนั้นภารกิจของนักขายหรือนักพูดก็คือการปิดการขายหรือการทำให้อีกฝ่ายได้เข้าใจโดยที่เขาไม่ปิดกั้นเราไม่ได้มีหน้าที่ไปเอาชนะเขาครับ
การโต้เถียงจึงแทบไม่ใช่เรื่องจำเป็นเลยมันอาจจะฟังดูเจ็บนะครับคนชอบโต้เถียงคือคนที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ครับใช่ครับมันฟังดูเจ็บปวดครับแต่นั่นคือความจริงมีแค่เด็กเท่านั้นที่มักจะโต้เถียงซึ่งกันและกันแย่งกันพูดกันไม่หยุดไม่หย่อนแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่โต้เถียงโดยไม่จำเป็นครับยกเว้นการโต้วาทีในเชิงวิชาการอันนั้นมันเป็นภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายให้ทำอยู่แล้วแต่ในชีวิตประจำวันลองสังเกตดูครับการโต้เถียงมักจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ด้านลบเสมอกับข้อต่อไปอย่าสนใจเรื่องแพ้ชนะคนฉลาดสนใจแค่ผลลัพธ์ที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายหรือนักขายที่ดีก็ไม่ได้มีหน้าที่เถียงแต่มีหน้าที่เพียงแค่จบการขายให้ได้ก็เท่านั้นเองกฎในการพูดข้อที่4จงอย่าสู้กับคนแต่จงสู้กับปัญหาครับเราเดินทางมากันที่ข้อที่4แล้วนะครับคุณผู้ฟังเห็นไหมครับเรื่องของศิลปะในการพูดมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยดังนั้นเนื้อหามันอาจจะมีความหนักระดับหนึ่งผมขอให้คุณผู้ฟังผ่อนคลายตัวเองครับหายใจเข้าลึกๆครับหรืออาจจะใช้ช่วงเวลานี้ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ครับเดี๋ยวยังมีอีกถึง7ข้อและระหว่างนี้ครับหากคุณผู้ฟังต้องการยกระดับการพูดและอยากรู้ว่าคนที่เขาฉลาดคนที่เขาเก่งจริงๆเขาพูดกันอย่างไรผมมีโอกาสมาให้คุณผู้ฟังครับและนี่คือโอกาสที่จะทำให้ท่านได้เจอนักพูดระดับ world class ครับระดับโลกผมขออนุญาตนำเสนอสิ่งนี้ให้คุณผู้ฟังจะได้ไหมครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังตอบได้นะครับนี่คือการกลับมาของ Dragonfly ครับแพลตฟอร์มขับเคลื่อนสังคมโดย3แม่ทัพผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมคุณแพมคุณวูดดี้และคุณซินดี้ครับและต้องขอบคุณพี่วูดดี้มากนะครับกับข้าวมื้อนั้นอร่อยมากครับและก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกันนี่คืองานการประชุม Dragonfly Summit ครับนี่คือโอกาสที่ท่านจะไปเจอ World Class นะครับขอให้เก็บโอกาสนี้ไว้นี่คืองานประชุมที่จะทำให้ท่านได้เจอ Harmony Empower Acceptance and Love งานนี้ท่านจะได้เรียนรู้ว่าการเป็นผู้นำที่ดีในทุกมิติจะมาเพิ่มพลังแนวคิดใหม่ในการใช้ชีวิตและมันจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งครับโดยภายในงานคุณผู้ฟังจะค้นพบคนระดับ World Class ได้แก่ Yuval Noah Harari ผู้เขียนหนังสือ Sapiens ยังจำได้ไหมครับ Stephen Bartlett ผู้เขียนหนังสือ The Diary of a CEO แล้วก็โฮสต์รายการ The Diary of a CEO คุณ Roxy Nafasi ยังจำหนังสือ Manifest เล่มสีส้มได้ไหมครับท่านจะได้เจอนักเขียนท่านนี้และคนที่4ดรคิมจากทีม Simon Sinek ครับผู้เขียนหนังสือ The Infinity Game แล้วก็ Start with Why นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวสำหรับปีนี้ที่ท่านจะได้เจอคนระดับ World Class นะครับและผมเชื่อว่าจะมีสปีกเกอร์ไทยหลายท่านไปอยู่ในที่นั้นด้วยบางทีท่านอาจจะได้เจอผมก็ได้ครับราคาบัตร 15,000 บาทแต่พิเศษครับกรอกโค้ด DF Library 10ท่านจะได้รับส่วนลด 10% จากราคาบัตรและสิทธิพิเศษสำหรับผู้ฟัง The Library ครับท่านจะได้รับสิทธิ์ได้เซ็นลายเซ็นจากนักเขียน5ท่านสิทธิพิเศษนี้สำหรับผู้ใช้โค้ดนี้เท่านั้นนะครับหมดเขต21ตุลาคม2567นี้จำกัดสิทธิ์จำนวน25ท่านดังนั้นอาจจะเร่งนิดนึงนะครับเพราะผมเชื่อว่าบัตรน่าจะขายหมดเร็วแน่นอนเพราะสิ่งที่สำคัญคือพอเราได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมพอเราได้ไปอยู่กับ frequency หรือความถี่พลังงานที่ดีๆเหล่านั้นท่านจะเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นและทั้งหมดนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นโอกาสให้คุณผู้ฟังได้ไปเจอความเป็นไปได้ใหม่ในชีวิตของตัวเองเอาละครับสำหรับท่านที่ผ่อนคลายเฟรชตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยเรามาต่อกันที่กฎข้อที่5คือถ้าผมเอาไปทำเป็นคอร์สนี่น่าจะได้ราคาแพงอยู่นะครับแต่เพื่อคุณผู้ฟังผมจัดให้ฟรีครับกฎข้อที่5ครับที่สื่อสารไม่เข้าใจไม่ใช่เพราะวิธีการพูดของเรามีปัญหาแต่เพราะจุดไม่ลึกซึ้งพอช่องว่างนั้นคำตอบคืออะไรจงอย่าเก่งแค่การใช้คำพูดแต่ต้องเก่งเรื่องการไม่ใช้คำพูดด้วยผมชอบข้อนี้มากครับเราอาจจะพูดว่าหากเราจะต้องพูดเก่งเราจะต้องฝึกทักษะการพูดแต่จริงๆแล้วการฝึกทักษะการไม่พูดสำคัญไม่แพ้กันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำตรงนี้ให้คุณผู้ฟังการที่เราสื่อสารไม่เข้าใจหรือสื่อสารไปแล้วมีอิทธิพลไม่มากพอผมจะนำเคล็ดลับหนึ่งในคอร์สออนไลน์มาให้นะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังสังเกตรูปแบบการสื่อสารของผมต่อจากนี้ครับ
สังเกตดีๆนะครับจะไม่ได้มีแค่น้ำเสียงและก็ความเร็วในการพูดแล้วปกติเวลาที่ผมจะสื่อสารในเรื่องที่สำคัญสิ่งที่ผมจะตระหนักตลอดเลยก็คือคนที่ฟังผมอยู่เขาเป็นใครเพราะอะไรสิ่งนี้ถึงสำคัญรู้ไหมครับเพราะบริบทแต่ละคนประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากันการใช้ระดับภาษาที่แตกต่างกันจึงเป็นเรื่องศิลปะที่จะต้องทำความเข้าใจดังนั้นเรื่องของการใช้วาทศิลป์จึงไม่ได้มีสูตรที่ตายตัวแต่เป็นสิ่งที่ต้องสังเกตและก็เก็บชั่วโมงบินครับคุณผู้ฟังเห็นรูปแบบการสื่อสารของผมเมื่อกี้ไหมครับน้ำเสียงที่ผมใช้ความเร็วที่ผมใช้และจังหวะในการเงียบครับจะมีอยู่บางประโยคที่ผมจะเว้นว่างตั้งแต่2ถึง3ถึง5วิเลยถ้าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆผมอาจจะเว้นนานไปกว่านั้นความเงียบเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนะครับทุกท่านในการพูดและผมก็จะใช้อยู่ตลอดครับมันเป็นนิสัยไปแล้วความเงียบที่เราใช้อย่างแรกมันจะมีพื้นที่ให้เราได้คิดมากขึ้นและอย่างที่2เหมือนกับกฎข้อแรกครับมันจะเป็นการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราคิดก่อนที่เราจะพูดคำพูดของเราจึงดูมีน้ำหนักนั่นเองดังนั้นจงคิดให้ลึกซึ้งและอย่าใช้คำศัพท์ที่ยากโดยไม่จำเป็นคำตอบของช่องว่างนี้ครับที่เราสื่อสารไม่เข้าใจไม่ใช่เพราะวิธีการพูดมีปัญหาแต่เพราะคิดไม่ลึกซึ้งพอนั่นเองการคิดให้ลึกซึ้งเป็นแบบนี้ครับสิ่งที่เราพูดยิ่งสั้นและกระชับยิ่งดีเพราะคำพูดของเราจะมีน้ำหนักและในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ฟังสังเกตตั้งแต่วินาทีแรกมานะครับคำศัพท์ที่ผมใช้มันจะไม่ได้ยากเลยครับซึ่งความเป็นจริงแล้วในหนังสือเล่มนี้มันจะมีบางศัพท์ที่ยากมากแต่ผมแปลออกมาให้ง่ายแต่ถ้าผมจะใช้คำศัพท์ที่ยากครับผมอาจจะพูดไทยคำ English คำจง think for longly and don't use difficult word โดยไม่จำเป็นมันจะออกประมาณนี้ครับถ้าผมใช้ศัพท์ยากจบครับข้อที่5ข้อที่6เมื่อใช้ความรู้เพื่อจุดมันจะกลายเป็นปัญญามาดูกันว่าคำตอบนี้คืออะไรครับคนฉลาดแกล้งโง่และใช้คำถามเป็นนี่คือประโยคหลักสำหรับข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคนฉลาดมักจะแกล้งโง่และใช้คำถามเป็นคนฉลาดแพ้คนแกล้งโง่ครับเรามาดูตรงนี้กันเวลาเราไปอยู่ในที่รายล้อมไปด้วยผู้คนแล้วเราจะต้องสนทนานะครับคุณผู้ฟังอยากดูฉลาดแล้วอยากดูเป็นคนมีอิทธิพลไหมครับง่ายๆเลยครับแกล้งไม่รู้ให้เป็นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่อีกฝ่ายกำลังนำเสนอหรือชี้แนะเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วขอให้คุณผู้ฟังครับเหยียบอัตราของตัวเองไว้แล้วก็ฟังราวกับว่าท่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมันคือการเทน้ำในแก้วออกนั่นเองจงแกล้งโง่ให้เป็นแล้วท่านจะดูฉลาดและตัวที่2ก็คือจงใช้คำถามให้เป็นเช่นกันครับคนฉลาดเขาดูกันที่ศิลปะในการตั้งคำถามครับสมมติคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จแล้วมาขอคำแนะนำจากผมหากผมใช้คำตอบผมเชื่อว่าท่านจะไม่ได้ฟังแต่ถ้าผมใช้คำถามแล้วท่านคิดว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่ะครับถึงจะบอกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วพอผมถามคำถามนี้ไป 100% ท่านจะคิดทันทีมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นอ๋อจริงๆแล้วเราต้องการแบบนี้นี่หว่าไม่รู้มาก่อนเลยได้คำตอบเหมือนกันเลยครับและคำตอบที่ได้จากการคิดด้วยตัวเองมันลึกซึ้งกว่าเยอะนี่คือพลังจากการใช้ความคิดเพื่อตั้งคำถามท่านจะกลายเป็นคนที่ดูฉลาดทันทีดังนั้นคำแนะนำง่ายๆนะครับก็คืออย่าให้คำแนะนำใครง่ายๆครับแต่จงคิดให้ลึกซึ้งอย่าโพล่งความเห็นออกไปทันทีเพราะสิ่งที่เราพูดแบบไม่ได้คิดมันจะไร้ราคาลองเอาไปใช้ดูนะครับเวลามีใครมาถามมาปรึกษาคุณผู้ฟังแทนที่จะรีบตอบใช้คำถามพาเขาคิดแล้วก็แกล้งโง่ครับหากเขาพูดในสิ่งที่ท่านรู้อยู่แล้วคำตอบของข้อนี้ก็คือ
เมื่อเราใช้ความรู้เพื่อคนอื่นความรู้นั้นจะกลายเป็นปัญญาครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึงกฎข้อสุดท้ายข้อที่7จงเป็นฝ่ายที่จุดความต้องการที่จะได้รับการยอมรับตรงนี้ก็คือจงเอาชนะความต้องการการยอมรับจากผู้อื่นและจงมอบการยอมรับนั้นให้กับผู้อื่นแทนผมจะขอนำประโยคจากคุณเดล คาร์เนกีมานะครับจากหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนภายใต้ท้องฟ้านภาแห่งนี้บนแผ่นพื้นดินนี้สิ่งที่มนุษย์ทุกคนต่างต้องการเหมือนกันก็คือการได้เป็นคนสำคัญหรือการได้รับการยอมรับนั่นเองแต่ความจริงหนึ่งที่มันเจ็บปวดก็คือยิ่งเราพยายามแสวงหาการยอมรับหรือหิวแสงมากเท่าไหร่เราจะยิ่งไม่ได้มันมาคนจะยิ่งไม่ให้เราครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยวางการอยากได้รับการยอมรับแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญโดยไม่ได้แสวงหาการยอมรับนั้นและในขณะเดียวกันเราก็ยกยอสรรเสริญผู้อื่นให้เขารู้สึกดีกับตัวเองเมื่อนั้นแหละครับเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าการยอมรับมาโดยที่เราไม่ต้องแสวงหาเลยเพราะสุดท้ายแล้วครับใครคือคนที่จะตัดสินว่าเราเป็นคนฉลาดครับคนอื่นครับแล้วการที่เราพยายามทำให้ตัวเองได้รับการยอมรับจะทำให้เราพลาดโดยไม่รู้ตัวหากเราสามารถควบคุมความต้องการการยอมรับของตัวเองและเติมเต็มความต้องการนั้นให้ผู้อื่นได้เราจะได้รับการยอมรับโดยอัตโนมัติครับดังนั้นผมจะมี2ปัจจัยให้คุณผู้ฟังนำไปใช้ตั้งแต่วันนี้และท่านจะได้รับความจงรักภักดีข้อที่1จงมีความมั่นใจแต่อย่ามีอีโก้ครับความมั่นใจกับอีโก้ไม่เหมือนกันครับความมั่นใจคือการเชื่อในศักยภาพของตัวเองและโฟกัสไปที่ศักยภาพของผู้อื่นด้วยแต่อีโก้คือการสนใจแค่การยอมรับของตัวเองสนใจแค่ว่าผู้อื่นจะคิดกับตัวเองอย่างไรอีโก้ไม่ใช่สิ่งจำเป็นครับย้ำอีกครั้งครับอีโก้แม้แต่นิดเดียวก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีโก้ไม่ใช่สิ่งที่ดีครับผมเคยบอกไว้ว่าการมีอีโก้เล็กน้อยมันเป็นสิ่งที่ดีในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่แล้วผมขออนุญาตถอนคำพูดนะครับอีโก้ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยมันทำลายชีวิตคนมานักต่อนักครับแต่ความมั่นใจต่างหากคือสิ่งที่ดีในการบรรลุเป้าหมายชีวิตปัจจัยที่2ครับเอาชนะด้วยผลลัพธ์ไม่ใช่ด้วยปากคล้ายๆกับกฎของคุณโรเบิร์ตกรีนครับจงเป็นฝ่ายที่เอาชนะด้วยผลลัพธ์ผลลัพธ์จากการกระทำคือการสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดไม่มีใครสามารถโต้แย้งหรือวิพากษ์วิจารณ์ท่านได้จากผลลัพธ์ที่ท่านมีแต่การใช้คำพูดเพื่อเอาชนะผู้อื่นมันจะไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรเลยแถมท่านจะยังสูญเสียการยอมรับจากผู้อื่นด้วยนั่นเองดังนั้นเติมข้อที่7ครับจงเป็นฝ่ายที่เติมเต็มความต้องการที่จะได้รับการยอมรับให้ผู้อื่นจบครับสำหรับคนฉลาดคิดอะไรก่อนพูดทั้ง7ข้อนี่คือเฟสที่1เป็นไงบ้างครับเนื้อหาหนักพอสมควรใช่ไหมครับแต่มันคือเรื่องจำเป็นถ้าทุกท่านตั้งใจฟังจริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านจะรู้สึกเหนื่อยและสมองล้ามากเรามากันที่เฟสที่2ครับแต่ขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เตรียมตัวมาที่เฟสที่2เฟสที่2นี้ไม่ยากครับเพียงแค่ว่ามันเป็นเคล็ดวิชาเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ท่านเอาคำพูดหรือเอากฎทั้ง7ข้อไปใช้ได้อย่างเกิดประสิทธิผลเฟสที่2วิธีคิดอย่างลึกซึ้งที่จะทำให้ท่านกลายเป็นคนฉลาดภายในพริบตาส่วนต่อไปนี้แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้คุณผู้ฟังกลายเป็นคนฉลาดจริงๆข้อที่1จงมองอย่างเป็นกลางไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามสมมติคุณผู้ฟังมีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วจะต้องการนำเสนอหรืออาจจะเป็นชุดความรู้อะไรก็ตามนะครับการที่จะทำให้คนอื่นยอมรับสิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือการเอาอคติออกแล้วก็มองอย่างเป็นกลางครับสมมติคุณผู้ฟังจะนำแผนงานอย่างหนึ่งไปเสนอลองหาข้อมูลที่มันขัดแย้งกับงานนั้นหรือโปรเจกต์นั้นมาด้วยแล้วคนจะรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่มองทุกอย่างอย่างเป็นกลางมีเหตุและมีผลสมมติครับผมจะนำหนังสือเล่มนี้ไปนำเสนอในที่ประชุม
คนฉลาดคิดอะไรก่อนพูดครับเป็นหนังสือที่ว่าด้วยการสื่อสารซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากเลยในการยกระดับความสัมพันธ์กับองค์กรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจุดอ่อนของหนังสือเล่มนี้ก็คือมันอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับทุกสายงานครับเพราะบางสายงานก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาการพูดให้ถ่องแท้ในเชิงของตะวันตกแต่หนังสือเล่มนี้จะนำเสนอเชิงตะวันออกดังนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของผู้ที่ใช้บทเรียนหนังสือเล่มนี้เป้าหมายของเขาคืออะไรครับนี่คือการมองอย่างเป็นกลางครับหาข้อมูลบางอย่างมาขัดแย้งเราด้วยนี่คือข้อที่1ครับท่านจะดูเป็นคนฉลาดทันทีข้อที่2จัดระเบียบครับจัดระเบียบสารที่เราอยากจะสื่อทุกท่านเชื่อไหมครับว่าพอดแคสต์ที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมมีการจัดระเบียบนะครับว่าผมจะพูดอะไร1 2 3แล้วเจ้าการจัดระเบียบนี้เองมันทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารออกไปคำถามก็คือแล้วคุณไลออนจัดระเบียบอย่างไรล่ะผมขออนุญาตนำเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ 1. จัดเนื้อหาที่อีกฝ่ายอยากฟังไม่ใช่สิ่งที่เราอยากพูดครับจบครับนี่คือการจัดระเบียบเราจะต้องตอบให้ได้ว่าอีกฝ่ายเป็นใครและเขามีแนวโน้มที่จะอยากฟังในเรื่องอะไรมากเป็นที่สุดจงเตรียมบทสรุปไว้ด้วยในการประชุมในบริบทการทำงานอย่าพูดยืดเยื้อครับข้อนี้สำคัญมากนะครับสมมุติคุณผู้ฟังจะไปปรึกษาหารืออะไรกับหัวหน้าของตัวเองส่วนใหญ่เขาจะต้องการให้เราพูดกระชับครับและการที่เราจะพูดได้กระชับและเขาเข้าใจเลยคุณจะมีเวลาแค่10 วิเท่านั้นที่จะทำให้เขารู้ว่าเราจะไปพูดเรื่องอะไรจงเอาบทสรุปมาพูดตั้งแต่ตอนแรกครับนี่ก็คือการจัดระเบียบหรือดูผมเป็นตัวอย่างในคลิปแรกได้ไหมครับที่ผมบอกว่าทักษะนี้จะทำให้ท่านก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมันจะทำให้ท่านโดดเด่นผมเอาบทสรุปมาพูดตั้งแต่ตอนแรกแหละครับและมันก็เป็นเหตุผลที่คุณผู้ฟังตัดสินใจฟังมาจนถึงตรงนี้กับส่วนที่2แยกแยะให้ออกว่าสิ่งที่เรารับรู้และสิ่งที่เรากำลังจะสื่อออกไปเป็น fact หรือ opinion fact คือข้อเท็จจริง opinion ก็คือความคิดเห็นท่านจะได้ยิน2คำนี้บ่อยมากครับแยกให้ออกครับว่าสารที่เรารับหรือกำลังจะส่งออกเป็นความจริงหรือเป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นมิฉะนั้นมันจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดหรือภาษาสากลก็คือ miscommunicate ได้ง่ายนั่นเองเรามาดูข้อที่3ครับตั้งใจฟังครับคนฉลาดจะเป็นคนฟังเก่งและเขาฟังจริงๆนะครับไม่ใช่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาหากเมื่อไรก็ตามที่เราฟังพร้อมมีข้อคิดเห็นเตรียมพ่นออกไปอยู่แล้วนั่นไม่ใช่การฟังหากการฟังใดก็ตามที่เราไม่สามารถทวนได้ว่าอีกฝ่ายพูดอะไรออกมานั่นก็ไม่ใช่การฟังการฟังยากกว่าการพูดมากๆครับคุณผู้ฟังในชีวิตของเราจะมีไม่กี่คนครับที่เขาฟังเก่งจริงๆฟังโดยไม่ขัดฟังโดยไม่ตัดสินการฝึกการฟังจึงเป็นพฤติกรรมของคนฉลาดจะมีกฎอยู่5ข้อข้อที่1ไม่เห็นด้วยและไม่ปฏิเสธการฟังก็คือการฟังครับไม่ใช่การตัดสินข้อที่2การฟังคือการไม่ประเมินค่าอีกฝ่ายสมมติมีคนมาพูดอะไรกับคุณผู้ฟังแล้วเราเผลอไปประเมินค่าเขาคนคนนี้อยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นเราไม่ต้องฟังเขาก็ได้คนคนนี้เป็นหัวหน้าเราจะต้องฟังเขานี่คือการไปประเมินค่าเขาครับและมันจะทำให้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเพราะเราฟังไม่เป็นสิ่งนี้คือเรื่องที่น่าเจ็บปวดมากนะครับคนที่คิดว่าตัวเองฟังเก่ง 100% ก็คือเขาฟังไม่เก่งครับถ้าท่านมีโอกาสได้เจอผมในที่สาธารณะผมจะเป็นคนชอบสนทนาด้วยการใช้คำถามแล้วก็ฟังและทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมเป็นคนฟังเก่งหรือไม่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลยครับและคนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นว่าเขาฟังเก่งเขาจะไม่ตอบว่าตัวเองฟังเก่งครับเพราะการฟังจริงๆมันยากมากและมันจะต้องฝึกดูได้ง่ายๆนะครับหากคุณผู้ฟังฟังใครพูด30 นาทีแล้วไม่รู้สึกเหนื่อยแสดงว่าท่านไม่ได้ฟังครับจบครับการฟังมันคือการฟังสีหน้าฟังแววตาฟังน้ำเสียงมันไม่ใช่เพียงแค่ active listening แหละครับมันคือ aggressive listening กฎข้อที่3สำหรับการฟังไม่บอกความคิดเห็นออกมาง่าย
เหมือน1 ใน 7ข้อที่ผมเล่าออกมาครับอย่าชี้แนะใครง่ายๆจงถามเขาก่อนช่วยเขาคิดเพราะคำแนะนำที่เราพูดออกไปโดยที่ไม่ได้ช่วยเขาคิดเลยมันจะไร้ราคาและเราจะขาดความน่าเชื่อถือข้อที่4ไม่ทำลายความเงียบข้อนี้ผมชอบมากครับเวลามีใครมาถามคำถามเราหรือเรากำลังถามคำถามใครแล้วมันจะมีช่วงเดทแอร์จงรักษาช่วงเดทแอร์นั้นไว้ครับมันคือช่วงเวลาที่แพงมากเก็บไว้อย่างน้อย 5-10 วิมาดูตัวอย่างกันครับคุณผู้ฟังพอจะนึกภาพความสำเร็จของตัวเองให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับว่ามันเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าเมื่อกี้คุณผู้ฟังกำลังนึกภาพว่าภาพความสำเร็จมันเป็นอย่างไรแล้วจะทำให้ผมเห็นได้อย่างไรท่านเกิดความสงสัยใช่ไหมครับและสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็เงียบครับผมไม่ได้ไปถามอะไรอีกรอบหนึ่งผมไม่ได้ไปชี้แนะอะไรเลยผมแค่เงียบเพราะถ้าคุณผู้ฟังไม่เข้าใจคำถามสมมุติเราอยู่ด้วยกันท่านก็จะถามออกมาเองว่าพอจะทวนคำถามได้หรือไม่แต่ถ้าท่านเข้าใจคำถามอยู่แล้วและผมเว้นช่วงเงียบให้ความคิดของท่านมันจะสร้างสรรค์มันจะพลั่งพลูมากๆกฎแห่งการฟังข้อนี้ครับอย่าทำลายความเงียบอย่ากลัวความเงียบครับความเงียบคืออำนาจข้อที่5จงอยากรู้อยากเห็นจงถามคำถามบ่อยๆและก็ฟังสิ่งที่เขาพูดข้อนี้จะทำให้ท่านกลายเป็นคนที่ดูกระตือรือร้นเราจะมาต่อกันที่ข้อต่อไปนะครับนี่คือกฎแห่งการฟังซึ่งอยู่ในข้อที่3ข้อที่4จงตั้งคำถามให้เก่งครับเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามในบทสนทนานะครับคุณผู้ฟังไม่จำเป็นต้องตอบคำถามเยอะแต่จงใช้คำถามและจงใช้การฟังหากเปรียบเทียบสเกลเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราควรพูดเพียงแค่ 20% ในบทสนทนานั้นส่วนที่เหลือควรเป็นการพูดในเชิงตั้งคำถามและก็การฟังจบครับท่านจะกลายเป็นคนที่ดูฉลาดทันทีและกฎข้อสุดท้ายจงใช้คำพูดอย่างมีวาทศิลป์ครับกฎข้อแรกในการพูด1คือพูดให้กระชับและ2จงใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายหากพูดกับใครก็ตามจงคิดไว้เสมอว่าท่านจะมีโอกาสในครั้งเดียวในการพูดให้เขาเข้าใจและท่านจะเป็นคนพลิกแพลงคำพูดได้เก่งโดยอัตโนมัติครับมันมีความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองและนี่ก็คือกฎและก็เคล็ดลับการสื่อสารทั้งหมดที่ผมคิดว่าทุกท่านเอาไปใช้และชีวิตจะเปลี่ยนแปลงทันทีการพูดมันไม่ได้มีแค่การใช้คำพูดแหละครับมันมีการสังเกตมันมีการใช้น้ำเสียงมันมีการใช้อวัจนกิริยาลึกซึ้งไหมครับมันคือศิลปะที่ทรงพลังมากครับถ้าไม่เชื่อลองดูช่อง The Library เป็นตัวอย่างก็ได้ครับในคลิปแทบไม่ได้มีอะไรเลยแต่สามารถนำพาทุกท่านฟังมาจนถึงตรงนี้ได้คำพูดสร้างโลกครับและก็สร้างชีวิตของพวกเรานี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังนะครับแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังได้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้มากกว่านี้จริงๆเรามีคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการสื่อสารที่ผมได้ทำไว้ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตวางลิงก์ไว้ให้นะครับทุกท่านสามารถเรียนย้อนหลังได้มันคือความรู้ที่ผมส่งให้หมดเปลือกเลยครับและไม่แน่อาจจะมีคอร์สออนไซต์ก็ได้ครับเดี๋ยวพาลงมือทำจริงๆแต่ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ได้วางแผนเลยและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันเพราะการเรียนรู้และการศึกษาจะกำหนดอิสรภาพในชีวิตการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับอิสระที่ว่านี้เกิดขึ้นได้เพราะความรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนั่นคือเหตุผลที่เรามาเจอกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบ
นี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลไลน์สำหรับคอร์สนะครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ